รู้ไหมคะว่าประเทศไทยเคยห่างหายจากการบังคับใช้การประหารชีวิตจริงๆเกือบ9 ปีจนกระทั่งปี 2561 จึงได้มีการประหารชีวิตนักโทษชายรายหนึ่งจากคดีฆ่าชิงทรัพย์ค่ะเขาเป็นคนแรกและคนเดียวในรอบหลายปีมานี้ที่ถูกประหารชีวิตจริงๆตอนนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันอยู่ที่สวนสาธารณะศรีนครินทร์95 จังหวัดตรังค่ะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคดีที่เกิดขึ้นในปี 2555 ผ่านมาหลายปีแล้วแต่หลายเรื่องราวหลายบาดแผลยังหาข้อสรุปไม่ได้เรามาฟังเรื่องนี้กันอีกสักรอบกันค่ะปี 2555 เวลาเย็นที่สวนสาธารณะใกล้โรงเรียนชื่อดังจังหวัดตรังมีนักเรียนชายคนหนึ่งอายุ 18 ปีถูกสังหารเขาอยู่ตรงนั้นเพราะออกจากบ้านไปพบแฟนสาวก่อนที่จะเจอผู้ก่อเหตุซึ่งตามสำนวนคดีมีอยู่2 รายตามสำนวนมีการเรียกเอาโทรศัพท์ตัวผู้ตายถูกแทงด้วยของมีคมกว่า 20 แผลด้วยพฤติการที่เกิดขึ้นทำให้เรื่องนี้เป็นข่าวดังไปทั่วต่อมาตำรวจจับตัวธีรศักดิ์หลงจิหรือมิกมาได้ด้วยการชี้ตัวของแฟนสาวที่เป็นพยานมิกหลงจิชายอายุ 19 ปีถูกดำเนินคดีทันทีด้วยข้อหาฆ่าชิงทรัพย์เขาได้รับการประกันตัวพักหนึ่งจนกระทั่งวันพิพากษาศาลชั้นต้นก็ไปฟังคำพิพากษาก่อนจะพบว่าศาลพิพากษาประหารชีวิตเรื่องดำเนินไปจนถึงศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาคดีถึงที่สุดในปี 2559 ว่าเขาผิดต้องโทษประหารชีวิตไม่มีการเปลี่ยนแปลงโทษก่อนเหตุของเขาประเทศไทยมีการประหารชีวิตครั้งสุดท้ายปี 2552 เขาจึงเป็นคนแรกในรอบ 9 ปีที่มีการประหารชีวิตจริงๆทั้งที่ปีที่เขาถูกประหารชีวิตนั้นมีนักโทษถูกตัดสินประหารชีวิตอยู่มากมายกว่า 500 รายเป็นที่ทราบกันว่าไม่มีใครไปถึงแท่นประหารยกเว้นเขาคนเดียวดูเผินๆเรื่องนี้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากในการสรุปเรื่องราวทั้งหมดแต่จุดหักเหก็เกิดขึ้นหลังการประหารชีวิตพยาน1 คนกลับออกมาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์และมิกไม่ใช่คนลงมือฆ่านักเรียนชายที่ล่วงลับไปหลังจากนั้นก็เป็นที่สงสัยของสังคมเสมอมาว่าประหารชีวิตถูกตัวหรือไม่ถ้าการประหารชีวิตเป็นการทำให้ชีวิตต้องดับสิ้นไปเราก็อยากรู้ว่าชีวิตนั้นผ่านกระบวนการอย่างละเอียดรอบคอบแค่ไหนพลอยก็เลยลองตรวจสอบดูอย่างละเอียดรอบคอบค่ะว่ากระบวนการยุติธรรมที่เขาผ่านมีอะไรบ้างปฏิเสธไม่ได้ว่ามีหลายจุดน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งจากเอกสารคำพิพากษาศาลชั้นต้นพยานหลักของเรื่องนี้มีเพียงแฟนสาวต่างสถาบันเป็นพยานปากเดียวขณะนั้นอายุ 16 ปีเธอชี้ตัวผู้ก่อเหตุ1 คนตรงกับมิกหลงจิขณะที่อีกคนจำใบหน้าไม่ได้เธอยืนยันลักษณะอาวุธที่ใช้เป็นมีดปลายแหลมเล็กการที่มีพยานปากเดียวในคดีมีข้อบังคับว่าต้องรับฟังโดยระวังอย่างยิ่งในตอนนั้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเชื่อถือได้เพราะเชื่อว่าพยานไม่เคยมีข้อขุ่นข้องหมองใจอะไรต้องใส่ร้ายคนที่เธอกล่าวหาขณะที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเชื่อว่าพยานมีมากกว่า1 คนและแสดงความเสียดายที่ในขณะนั้นเจ้าหน้าที่รีบสรุปสำนวนและส่งอัยการอย่างรวดเร็วทั้งที่ยังหาผู้กระทำผิดอีก1 คนตามคำบอกเล่าของพยานปากเอกไม่ได้มาดูพื้นที่สวนที่เรียกอย่างลำลองว่าเขาแปะช้อยกันค่ะสวนเป็นวงกลมมีทางเข้าทางออก2 ทางเหตุเกิดเวลาเลิกเรียนคนในพื้นที่เล่าว่ามีการขายของกินบริเวณหน้าสวนอย่างคึกคักเสมอในเวลาเย็นครอบครัวของผู้เสียชีวิตเชื่อว่ามีพยานพบเห็นมากกว่า1 คนแน่นอนแต่ก็ไม่เคยมีการเรียกพยานปากอื่นมาจนกระทั่งคดีสิ้นสุดลงปี 2561 หลังมิกถูกประหารชีวิตจึงมีพยานอีกคนปรากฏตัวเขาอ้างว่าเป็นผู้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเห็นเหตุการณ์วัยรุ่น2 คนขณะแทงผู้ตายขณะที่ตัวมิกนักโทษประหารเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์สวนเข้ามาแล้วบอกกับเขาว่าอย่าเข้าไปคนกำลังแทงกันที่เพิ่งออกมาพูดหลังมีการประหารชีวิตแล้วเพราะเพิ่งรู้ว่ามิกต้องโทษด้วยข้อหานี้พยานคนนี้ยังชี้ถึงเรื่องมีดกล่าวว่ามีดที่เขาเห็นเป็นมีดเล่มโตมีลักษณะยาวขณะที่มีดในสำนวนคดีปรากฏเป็นมีดลักษณะเล็กแหลมซึ่งเป็นมีดเดียวกับที่พบกับตัวมิกหลงจิขณะถูกจับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงหลังพยานโผล่ว่าเชื่อว่าจับไม่ผิดตัวแน่นอนเพราะ DNA ที่พบในมีดเล็กแหลมนี้ตรงกับ DNA ผู้ตายทั้งนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะหลักฐานเรื่อง DNA ยังไม่เคยมีเอกสารแสดงต่อสาธารณะ
และเมื่อคนแล้วค้นอีกในคำพิพากษาทั้ง3ศาลก็พบว่ายังไม่เคยถูกใช้พิจารณาเป็นหลักฐานในคำพิพากษาฉบับใดเลยค่ะมีดเล่มใดกันแน่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็อยากให้เจ้าหน้าที่เรียกพยานนี้มาติดตามหวังว่าจะเป็นประตูนำไปสู่การจับกุมคนร้ายอีกอย่างน้อย1 คนที่สังหารลูกของพวกเขามีการไปยื่นหนังสือขอให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเพิ่มเติมหลังประหารมิกหลงจิไปแล้วเพราะไม่อยากให้คิดว่าปิดคดีแล้วทั้งที่จับได้แค่คนเดียวแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับขณะที่รายละเอียดเพิ่มเติมจากพยานคนนี้ยากที่จะได้ยินอีกเพราะหลังเขาออกมาเคลื่อนไหวก็มีคำขู่อย่างไวว่าให้ข้อมูลแบบนี้ระวังเข้าข่ายข้อหาดูหมิ่นพนักงานและผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เราถ้าบอกเป็นไปฆ่าจริงครับเห็นไหมในข้าวเดลคดีฆ่าจริงครับมันไม่ใหญ่พูดปันนี้หรอกแต่นี่พูดหมาในคดีนี้พูดหมาติดทุนเลยอันนี้เป็นผู้บอกที่ผมกล้าใจผมไม่เหลือบ่ได้เลยอย่างนี้ผมถือว่าต้องเอาคนที่ท่องไม้ได้คืออันนี้เดี๋ยวผมกล้าใจเยอะตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตยังปักใจก็คือสำนวนชี้ชัดว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตให้น้ำหนักไปในทางชู้สาวมีหลายจุดของความเป็นไปได้เช่นพฤติการเมื่อได้ทรัพย์แล้วก็ยังทำร้ายและไล่ตามตัวผู้เสียชีวิตเพียงคนเดียวทั้งที่ในสำนวนของตำรวจมีผู้ถูกชิงทรัพย์2 คนก็คือตัวผู้ตายและแฟนสาวสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทนายความฝ่ายจำเลยเก่งๆจะซักค้านเพื่อป้องกันไม่ให้เนื้อหาในการชิงทรัพย์เข้ามาเพิ่มน้ำหนักโทษของการฆ่าให้หนักแน่นยิ่งขึ้นแต่แน่นอนว่าเขาเข้าไม่ถึงทนายความที่จะสู้คดีนี้อย่างเต็มที่ในด้านการเข้าถึงทรัพยากรในการสู้คดีอย่างเต็มที่ครอบครัวของมิกไม่มีทั้งความรู้และที่ปรึกษาทางกฎหมายที่จะชี้แนะว่าจะสามารถต่อสู้ได้อย่างไรมันจะไปเอาเงินที่ไหนแล้วนะไม่มีเงินถึงก็ไม่รู้ไปเดินตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ไปทำยังไงเดี๋ยวรอแต่นะเดี๋ยวก็ได้ออกมาเพราะไม่นึกว่ามันจะมีถึงขั้นนี้ไงไม่ได้หาทนายเลยทนายก็อยากตามอย่างเดียวไปตอนนั้นตอนที่เอาขึ้นศาลก่อนจะตัดสินทนายบอกว่ารับไปคดีจะได้ลดผมไม่ได้ทำผมรับสอยยาวผมไม่ได้ทำนี่ผมได้รู้มันบอกแบบนั้นครอบครัวของมิกเพิ่งตัดสินใจหาทนายหลังศาลชั้นต้นพิพากษาแต่ตอนนั้นก็สายเกินกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานที่สดใหม่มาค้านสำนวนของเจ้าหน้าที่ได้แล้วตัดสินแล้วถึงจะหาทนายแต่ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้ต้องหาทนายโกนหน้านี้เนาะในระบบยุติธรรมแบบกล่าวหาหน้าที่ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์กลายเป็นหน้าที่ของจำเลยเมื่อทรัพยากรน้อยการเสาะหาพยานหลักฐานจะทำเต็มที่ก็ทำได้ยากเราไม่ได้จะบอกว่ามิกที่เคยมีคดีพกอาวุธปืนและคดียาเสพติดเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องมิกอาจเป็นคนฆ่าหรือไม่ก็ได้แต่ข้อที่ปฏิเสธไม่ได้คือม่านหมอกแห่งความสงสัยปกคลุมในใจทุกคนที่เกี่ยวข้องคดีนี้อาจพิสูจน์จนสิ้นข้อสงสัยในขณะนั้นแต่เมื่อพยานหลักฐานใหม่ปรากฏความสงสัยก็คืบคลานเข้ามาปกคลุมใหม่แต่จะทำอย่างไรเมื่อมีคนถูกประหารไปแล้วบุโรจำหมากันเลยเหรอคือทำธุรกิจได้นะอย่าคนไม่อยากอยู่ระป่าแบบนี้เนาะคือไปช่วยทำยางได้ผมมีเบียร์นะเด็กแต่บทลูกเรียนเม็ดเลยเบียร์ได้กับเม็ดผมใกล้เม็ดกิจการได้หมดเหลือเม็ดแต่บัวเราอยากคิดตอนนี้พอทุกวันเย็นยามวันเย็นได้ปนี้ว่าเช้าคือเห็นลูกเพื่อนลูกปักโวยบุญมันเลยมาเที่ยวอยู่ที่บ้านบ่อยเลยเปิดกันนึกถึงลูกหลานวันนี้กันนึกถึงกันไปแบบนั้นเลยแล้วมันอยู่แบบนั้นมันชีวิตมันต้องอยู่แบบนี้ทุกวันนอนตรงนี้เลยบอกมาเขาด่าเรานู่นมันนอนร้องเขาด่านี่มากเขาด่าไม่รู้อะไรหมดเลยนอนร้องอย่าไปคิดมากเขาว่าอะไรก็ว่าไปอย่าไปคิดมากทีก็ยังนึกอยู่แหละไปทำงานแต่นึกขี่รถกลับบ้านก็ยังนึกอยู่ผลนึกว่าถ้าเราคิดมากเดี๋ยวลูกเราเป็นห่วงเราหลายเนาะคำว่าประหารชีวิตทิ้งความรู้สึกที่ต่างกันไปใน2 ครอบครัวสำหรับครอบครัวมิกมันปิดช่องความหวังน้อยๆว่าลูกของเขาอาจมีโอกาสไม่ผิดจริงและวันหนึ่งคงจะกลับมายังคิดถึงอยู่เดี๋ยววันหนึ่งเผื่อบางทีเหมือนว่าไม่รู้ว่าลูกทำไหมถ้าลูกไม่ได้ทำก็คือเหมือนกับว่าอย่างน้อย
เราก็กลับมันเหมือนกับว่ามันกลับคืนมาไม่ได้แล้วเนาะแต่ก็อย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ทำ สำหรับครอบครัวผู้ตายพวกเขารู้เรื่องโทษประหารชีวิตพร้อมทุกคน และพบว่าการประหารชีวิตปิดช่องกระบวนการยุติธรรมในการนำตัวคนร้ายมาลงโทษให้ครบ มันก็กาใจทำไมไม่หาผู้ร้ายมาให้ครบก่อนแล้วก็มาตัดสินประหารสำหรับความคิดของแม่นะ กาใจ มัน เนี่ย มันยังไม่หมด พอร้านคนนี้แล้วคนร้านมันยังไม่หมด ถ้าสมมุติจับหมดจับทุกคนคดีสิ้นสุดจริงๆ เป็นคดีที่พ่อแม่ภูมิใจตลอดชีวิตก็ยังดี ไม่ต้องถึงประหารก็ได้ แต่ให้จับให้หมดเลยแบบนั้นอยากได้ความเป็นจริงมากกว่า คือคนที่ทำผิดมานี่เบามากตัวโมรามิกนี่มันไม่ได้ทำจริง ความจริงมัน แต่ผมก็อุติกรรมให้ พ่ เขา อ เรียน แม่ ได้ ก็ นะ รู้อยู่ไง คือถึงมาไม่ได้ทำจริงตามเดียข้าวบอกว่ามันไม่ได้ทำเลยเนี่ยแต่ว่าผมว่าแล้วคุณทำจริงอยู่ไหนนี่ถ้าเขาบอกไปฆ่าคนพิษเลยนี่ไปฆ่าคนพิษแต่ว่าคนจริงอยู่ไหนตำรวจนี่เห็นไหมตอนเดียวข้าวบอกกันซื้อบอกไปใช่ไหมมันเดียวร้านไปไหมบอกว่ามิกไม่ได้ทำเดี๋ยวโจมหรือคือตำรวจต้องไปวันมาเลยมาถึงชอบเลยแบบหรือเรื่องนี้จนรู้มาเสียไหนแบบไม่ได้ทำว่าใครเป็นคนทำนู้ก็ตายพี่นู้ สายน้ำไม่ไหลกลับชีวิตลับกลับคืนมาไม่ได้ เรื่องของความจริงโอกาสที่จะได้รับการพิสูจน์ใหม่ยากเต็มทีจากสถิติการรื้อฟื้นคดีของกระทรวงยุติธรรมขณะที่ชีวิตของคนนั้นใครจะบอกได้ว่าเราสังหารผิดตัวหรือเปล่าหากเรื่องราวเป็นไปตามพยานปากใหม่รูปคดีจะมีมิกอยู่ในฐานะไหนหากเขามีโอกาสให้ทนายแก้ต่างความผิดจะยังเป็นฐานฆ่าชิงทรัพย์ไหมหรือหากเขากระทำจะมีการติดตามผู้ก่อเหตุร่วมได้อย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นคำถามปลายเปิดที่ยังมองไม่เห็นทางได้คำตอบ ตั้งแต่ปี 2478 ประเทศไทยประหารชีวิตนักโทษแล้ว 326 ราย แบ่งออกเป็นยิงเป้า 319 ราย ฉีดสารพิษ 7 ราย ขณะเดียวกันเราก็รู้เสมอมาว่ากระบวนการยุติธรรมก็ถูกตั้งข้อสงสัย จากคดีอย่างคดีกระทิงแดงอันโด่งดังที่ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตลอดทั้งต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรมคดีบ่อนพระราม3ที่มีการอำพรางพยานหลักฐานการซ้อมทรมานเพื่อให้ยอมรับสารภาพปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วว่าเกิดขึ้นโดยทั่วไปเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าใน326รายไม่มีผู้บริสุทธิ์แม้แต่รายเดียวใช่เหมือนกับว่าเราไม่มีเงินเนาะส่วนมากคุณไม่มีเงินคนจนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าคนรวยมันก็หลุดทุกคนนะเห็นที่เห็นมาทำผิดก็ยังหลุดเลย สำหรับแม่ยังไม่ได้รับความยุติธรรมถ้าเลือกได้อยากให้เขาอยู่แล้วก็มาบอกความจริงดีกว่าให้เขาบอกมาเลยแบบไหนแบบนั้นดีกว่ามันจะได้เคลียร์คดีมันจะได้โอเคมากกว่านี้